วัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่PwC Thailand Webinar นะคะโดยหัวเรื่องวันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่อง ESG นะคะ during and post COVID-19 world ค่ะก็คือเราอยากจะชวนทุกท่านมาพูดคุยกันนะคะในระยะเวลาอีก45 นาทีต่อจากนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องของโควิด -19 ที่ทุกท่านเนี่ยก็อยู่กันมาประมาณ1 ปีแล้วนะคะกับเรื่องของ ESG เนี่ย environmental social and governance เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงหรือมีความเหมือนความต่างกันอย่างไรบ้างนะคะโดยวันนี้นะคะก็ต้องขอโทษทุกท่านที่ให้รอในการเริ่มช้านิดนึงนะเนื่องจากว่าเราอาจจะมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะก็พยายามแก้ไขกันอยู่ในตอนนี้ค่ะหัวเรื่องที่เราอยากจะชวนทุกท่านมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ของทาง PwC ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ควรทำอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวกับ ESG แล้วก็เกี่ยวกับโควิด -19 นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะฟ้าอยากจะเริ่มด้วยการพูดว่าพาร์ทที่1ก็เป็นการพูดถึงเรื่องว่าตอนนี้ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะว่าเรียกว่าบริบทนะคะของโลกของเราในปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างมันการเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็อยากจะเล่าต่อค่ะว่าแล้วเราสามารถจัดการเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะคะก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นคำถามนะคะของทางธุรกิจค่อนข้างเยอะค่ะว่าแล้วมันอะไรยังไงฉันต้องทำอะไรต่อบ้างนะคะซึ่งบางส่วนเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุ้นเคยอยู่แล้วในบางจุดแต่ว่าบางจุดเนี่ยเราก็ยินดีที่จะมาแบ่งประสบการณ์มากขึ้นนะคะเผื่อท่านใดมีความสนใจค่ะค่ะโดยวันนี้นะคะขอแนะนำสปีกเกอร์นะคะก็ทางฝ้ายนะคะกุลวรรณ สปีสุนทรสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องการบริหารจัดการนะคะเรื่องความยั่งยืนแล้วก็เรื่องสภาวะการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเนี่ยของ PwC ประเทศไทยนะคะก็การศึกษาก็จริงๆแล้วก็จบ MBA for Sustainability Management นะคะจากเยอรมนีนะคะแล้วก็ในแบ็กกราวด์เนี่ยปริญญาตรีจะเป็นนักบัญชีนะเป็นออดิเตอร์ค่ะก็เนื้อหางานที่ทำในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำเรื่องของการวางกลยุทธ์ด้านความยั่งยืนนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการดูเรื่อง Human Rights Due Diligence นะคะดูเรื่องการประเมินความเสี่ยงนะคะของด้านclimate change อย่างนั้นนะคะก็จะเป็นจุดที่ทางฝ้ายจะเป็นดูแลเรื่องนี้ในประเทศไทยนะคะส่วนวันนี้เราก็มี guest speaker นะคุณแอนดรูชานค่ะเดี๋ยวฝ้ายให้แอนดรูชานแนะนำตัวนิดนึงนะคะแอนดรูคะ Hi, Swadika. Could you please introduce yourself briefly? Yes, thank you, Fai. So I lead our sustainability and climate change practice across the Southeast Asia region. I've been doing this since about 2007 and delivered over 200 projects personally. Also, some years ago, I also took a year out of consulting and actually decided to teach for a year. So I was a visiting scientist at MIT Sloan School of Management in the US, supporting the sustainability curriculum. So very happy to support you and share some of our experience and insights today. Okay, thank you, Andrew. ค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องเนื้อหานะคะฝ้ายก็อยากให้ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่เนี่ยลองคิดนะคะลองคิดว่าถ้าเกิดว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นเหมือนกบตัวหนึ่งอะค่ะคือคำถามว่าตอนนี้กบตัวเนี้ยกำลังชินกับอุณหภูมิของน้ำที่ค่อยๆร้อนขึ้นวันหน่อยหรือเปล่าจนเราคิดว่าถึงมันจะร้อนขึ้นนิดนึงเนี่ยเราก็ทนอยู่กับมันได้นะคะเราก็คิดนี้ไปเรื่อยๆค่ะเราก็ไม่ได้พยายามจะปรับตัวอะไรออกจากน้ำร้อนนั้นนะคะจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราอาจจะโดนต้มไปแล้วก็ได้จนสุดท้ายแล้วเพราะเราหมดชินกับเรื่องความร้อนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็คือตรงนี้ค่ะมันเป็นการเปรียบเทียบนะคะว่าจริงๆแล้วองค์กรเนี่ยจะต้องเรียกว่าใส่ใจในสิ่งที่มากระทบขององค์กรมากขึ้นมากกว่าแค่ตัวที่เป็นเรื่องทางการเงินหรือการธุรกิจแต่ปกติในแต่ละวันนะคะคือเรียกว่าก็ต้องมองกว้างขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกท่านถามตัวเองนะคะในการพูดคุยวันนี้นะคะว่าเราเป็นกบที่ชินกับความร้อนในอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะคะแล้วเราพร้อมที่จะกระโดดออกมาจากหม้อนั้นแล้วหรือยังค่ะก็จะเริ่มต้นด้วยบทส่วนแรกนะคะที่เราจะพูดถึงเรื่องบริบทของเรียกว่า landscape นะคะของโลกเราที่เปลี่ยนไปนะคะจากทั้งโควิด -19 นะคะแล้วจากเรื่องอื่นๆที่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะจริงๆแล้วค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย
ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากตัวโควิด -19 นะคะก็เราจะเห็นได้จากข่าวอันนี้ฝ้ายขอพูดในบทที่ว่าแค่1 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มกราปีที่แล้วนะ2020ถึงปัจจุบันเนี่ยระยะเวลาแค่1 ปีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะต่อสังคมของเรานะคะต่อธุรกิจของเราหรือแม้แต่ครอบครัวของเราเองนะคะซึ่งเห็นได้ว่าหัวข้อข่าวมีการพาดถึงเรื่องผลกระทบของโควิด -19 ที่มีต่อเรื่อง human rights นะคะมีต่อเรื่องธุรกิจแน่นอนนะคะแล้วมีเรื่องของสิ่งที่เขาจะทำอะไรต่อไปนะคะในปี2021อะไรที่เป็นแผนการของเขาบ้างนะคะก็เห็นได้ว่าเรื่องโควิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่มากันเดี่ยวๆมันมากับเรียกว่ามีส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องมันมาด้วยนะคะทีนี้ถ้าเกิดถึงประเทศไทยวันนี้ทุกท่านชาวกรุงเทพจะเห็นได้ว่าตอนเช้าจะเห็นหมอกชัดมากนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้นะคะก็คือตัว PM 2.5 นั่นเองค่ะคือจริงๆแล้วตัวโควิด -19 เนี่ยพอมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนมาทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นเหมือนเป็นสปอตไลท์อะค่ะให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเรามีประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมอะไรบ้างที่มันมีผลกระทบต่อธุรกิจของเรานะคะถึงแม้อาจจะไม่ได้เป็นระยะสั้นไม่ได้เห็นวันนี้พรุ่งนี้แต่เป็นเรื่องที่แน่นอนค่ะแน่นอนมันจะมีผลต่อเราแน่นอนนะคะคือก็มีคำกล่าวนะคะว่าตัวไวรัสเนี่ยมันไม่แบ่งแยกเชื้อชาติแบ่งแยกอายุนะคะแบ่งแยกคนรวยคนจนนะคะแบ่งแยกสีผิวนะคะแต่ว่าตัวผลกระทบที่เกิดจากไวรัสเนี่ยมันกระทบแต่ละคนไม่เท่ากันหรือแต่ละองค์กรไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นเตรียมความพร้อมแค่ไหนนะคะอย่างเรื่อง PM 2.5 เนี่ยมันก็เราก็ทราบกันดีนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นแค่ฝุ่นเนาะเราไม่ได้จะตายวันตายพรุ่งจากการสูดดมอากาศที่มี PM 2.5 แต่เราก็เป็นมีการผลวิเคราะห์มานะคะว่าโอกาสที่เราจะติดโควิดเนี่ยได้ง่ายขึ้นหรือปอดเราจะอ่อนแอเนี่ยเนื่องจากการสูดดม PM 2.5 ไปทุกวันเนี่ยมันจะมีผลให้เราอ่อนแอมากขึ้นและติดโควิดได้ง่ายขึ้นนะคะหรือแม้แต่ในประเทศไทยที่เรายินข่าวนะคะว่าการที่เรามีแรงงานข้ามชาตินะคะมาช่วยเราทำอุตสาหกรรมต่างๆหรืออุตสาหกรรมประมงอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นแหล่งที่ก่อให้เกิดการระบาดนะคะซึ่งจริงแล้วมันก็เป็นผลมาจากการที่เงื่อนไขในการจัดการนะคะหรือแม้แต่การสวัสดิการดูแลที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยไม่ดีเพียงพอนะซึ่งจริงแล้วตรงเนี้ยถ้าใครทำในอุตสาหกรรมเรื่องอาหารเนี่ยก็จะทราบว่าเรามีประเด็นนี้มาค่อนข้างยาวนานนะคะว่าเรามีการดูแลแรงงานต่างด้าวเนี่ยดีมากน้อยเพียงใดนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยทางเราก็แอบกังวลนะคะว่าจริงๆแล้วปี2020เนี่ยจะเป็นปีที่เราจะเริ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดการใช้พลาสติกการเลิกใช้หลอดนะเรื่องการให้ใช้ถุงผ้าไปตลาดมากขึ้นเนี่ยเป็นปีที่จริงแล้วเรามีการวางแผนว่าจะทำอะไรมากมายเรื่องความยั่งยืนนะคะเรื่อง climate change ด้วยนะคะแต่ว่าพอโควิด -19 มาเนี่ยมันก็เกิดการหยุดชะงักในช่วงแรกนะซึ่งพอเรากลับเข้าไปคุยกับธุรกิจนะคะในประเทศไทยแล้วก็ในหลายๆแห่งนะคะที่เป็นลูกค้าของทาง PwC เนี่ยเราก็พบนะคะว่าจริงแล้วโควิด -19 เนี่ยมันเหมือนเป็น wake up call ค่ะมันเหมือนเป็นนาฬิกาปลุกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เรากลับมามองจริงแล้วค่ะว่ามันมีความท้าทายมีประเด็นปัญหาอะไรอีกบ้างที่อาจจะกระทบธุรกิจของเรานะคะซึ่งทาง PwC ของเราเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า adapt นะคะ framework ที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองพิจารณาดูนะคะว่า adapt เนี่ย5ตัวเนี้ยมันอาจเป็นผลกระทบหรือความท้าทายที่ธุรกิจคุณต้องเผชิญหรือเปล่านะคะโดยตัวแรกตัว A เนี่ยง่ายๆคือการพูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำนะคะในเรื่องของการที่แบบว่ามีความไม่เท่าเทียมกันในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระจายรายได้เรื่องการศึกษานะคะตรงนี้ต้องส่งผลแน่นอนนะคะต่อธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เราเนี่ยมีกลุ่มคนกลุ่มนึงที่เราไม่สามารถดูแลได้เพียงพอนะคะหรือเขาไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างที่เขาควรจะได้รับนะคะหรือแม้ตัวดีที่ทุกท่านก็ได้เจอนะคะเรื่อง disruption นะคะที่มีทำให้อย่างโควิด -19 เนี่ยคือ disruption ที่เห็นได้ชัดมากว่าสิ่งที่คุณเคยทำแบบทำได้โดยปกติเนี่ยมันต้องย้ายไปอยู่เป็นออนไลน์เป็น virtual หมดแล้วนะคะหรือแม้แต่เรื่อง aging นะคะที่ตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีผลกระทบตรงนี้ว่าเราเริ่มจะมีประชากรสูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วจะทำอย่างไรในเรื่องของคนที่ต้องมาทำงานนะคะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะส่วนตัว P เนี่ยก็จะเห็นได้จากเรียกว่าทิศทางนะคะของประเทศมหาอำนาจนะคะแล้วก็แต่ละแห่งที่เริ่มจะเป็นว่าเราจะเริ่มไม่ค่อยร่วมมือกันในภาคของ globalization มากนักแต่จะเริ่มดูแลประเทศของตัวเองมาก่อนนั่นเองนะคะซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของการหลายๆปัญหาเนี่ยมันต่างคนต่างแก้ไขไม่ได้นะคะอย่างเรื่องโลกร้อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันแก้นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคือตัว T นะคะก็คือตัว trust นะคะว่าตอนนี้ความเชื่อมั่นเนี่ยในองค์กรของเราเนี่ยทั้งพนักงานภายในเองนะคะทั้งจากภายนอกมองเข้ามาเนี่ยมันยังเท่าเดิมอยู่ไหมนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาในปีที่ผ่านมาเนี่ยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคของภาครัฐหรือว่าของพาร์ตี้ส่วนอื่นๆเนี่ยยังเชื่อเราเหมือนเดิมไหมนะคะ
นี่ก็คือเป็นจุดที่เรียกได้ว่าธุรกิจต้องหันมามองแล้วล่ะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นงานรีเสิร์ชนะคะที่จะบอกได้ว่าเป็นของ World Economic Forum นะคะที่ก็มีการทำการวิเคราะห์นะคะเรื่องความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะกระทบธุรกิจนะคะตลอดหลายปีเลยค่ะอันนี้ก็ยกมาแค่5ปีหลังนี้นะจะเห็นได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ผลการวิเคราะห์ที่ออกมาในวันที่15 มกราคมเมื่อปี 2020 เนี่ยที่ชี้ให้เห็นนะคะว่าความเสี่ยงที่เกิดจาก environmental หรือความเสี่ยงเกิดจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันขึ้นเป็น top 5 หรือขึ้นเป็น5 อันดับแรกที่สำคัญต่อธุรกิจมากๆเลยค่ะดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มานะคะว่าวันนี้เนี่ยค่ะเราเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากโควิด -19 ในการทำให้องค์กรของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นและสามารถพร้อมรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ดีมากขึ้นหรือเปล่านะคะซึ่งหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่วันนี้อยากจะพูดก็คือจะเป็นเรื่องโลกร้อนเรื่อง climate change เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เราได้ยินมาหลายปีแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราได้ลงมือทำลงมือจัดการลงมือดูข้อมูลว่ามันมีผลต่อธุรกิจท่านจริงๆจังๆแล้วหรือยังนะคะอย่างหน้านี้อยากจะโชว์ให้เห็นนะคะว่ากรุงเทพนะคะเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่า research date นะคะจากองค์กรนะคะที่ดู climate central นะคะตรงนี้เขาจะชี้เห็นเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราอาจจะชินกับเรื่องน้ำท่วมนะคะเราชินกับเรื่องน้ำท่วมเราก็ค่อนข้างอยู่กับมันได้ดีนะคะเพียงแต่ว่าในอนาคตมากขึ้นตั้งแต่ถึง 2050 เนี่ยมันมีแนวโน้มสูงมากเลยค่ะที่น้ำจะท่วมของเราเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่มาจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วท่านจะเห็นได้ว่าตรงที่ถูกท่วมเนี่ยมันคือใจกลางของประเทศไทยอะค่ะที่เป็นจุดที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมต่างๆหรือว่าไม่ได้เศรษฐกิจทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็ลันผ่านกรุงเทพทั้งนั้นนะคะคำถามคือว่า30 ปีเนี่ยไม่ใช่ระยะเวลาที่ยาวนานขนาดนั้นนะคะในภาคของธุรกิจเนี่ย30 ปีของกลุ่มพลังงานเนี่ยเหมือนพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะคะ30 ปีไม่ใช่เวลาที่นานเลยนะคะคำถามคือท่านได้ใส่ใจเรื่องความเสี่ยงตรงนี้มากน้อยเพียงใดแล้วค่ะซึ่งต่อมานะคำถามก็คือว่าถ้าเรามองเข้าไปในเรียกว่าแยกประเภทละกันค่ะแต่ธุรกิจเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะคะในที่แตกต่างกันนะคะต่อปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมก็เรื่อง governance นะคะตัวนี้ค่ะก็เป็นผลงานรีเสิร์ชนะคะของทาง SASB นะที่มีการวิเคราะห์ว่าธุรกิจประเภทไหนบ้างที่จะได้รับความเสี่ยงเรื่อง ESG ค่อนข้างสูงนะคะซึ่งก็ประกอบด้วยกลุ่มที่เป็นเหมืองแร่นะคะกลุ่มที่เป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานนะแล้วก็กลุ่มเรื่องการขนส่งนะคะ transportation ต่างๆสิ่งเหล่านี้ค่ะจะมีความเรียกว่าบริษัทอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยจะมีความอ่อนไหวนะคะต่อการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมและก็ปัจจัยด้านสังคมค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันของธุรกิจ transportation เนี่ยมันก็ย้ายไม่ได้ทำแล้วทำเลยอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีน้ำท่วมนะคะมีแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหรือแม้แต่กลุ่มที่เป็นฟู้ดนะคะที่อาจจะเป็นว่ากลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยที่จะมีการใช้แรงงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วแรงงานเนี่ยมีประเด็นปัญหาหรือแรงงานที่แบบว่าเริ่มเป็น aging force เนี่ยเราจะหาคนเหล่านี้มาทำอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องใส่ใจซึ่งหมายความว่าไม่ได้แค่ใส่ใจแค่องค์กรของเรานะคะแต่ว่าต้องใส่ใจไปถึงใน supply chain ด้วยนะคะว่าแล้วคนที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาไปไหวไหมซึ่งถ้าเขาไปไม่ไหวเนี่ยเราก็จะเรียกธุรกิจของเราจะเกิดการหยุดชะงักแน่นอนนะถ้าเกิดคนรอบข้างของเราเนี่ยไม่ได้รับเรียกว่าภูมิคุ้มกันที่ดีพอนะคะในการบริหารจัดการธุรกิจนะคะสิ่งที่อยากจะโชว์ให้เห็นนะคะเนื่องจากเราจะเริ่มเชฟประเด็นเข้าไปสู่ส่วนที่เป็นตัว E นะคะ environmental ที่เกี่ยวกับเรื่อง climate change มากขึ้นเพื่อให้กระชับนะคะเนื้อหากระชับภายในเวลาอีก30-40 นาทีเนี่ยนะคะก็คือว่าอยากชี้เห็นค่ะประเทศไทยเราเนี่ยก็มีบริษัทชั้นนำนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ2020เนี่ยที่ออกมาประกาศนะคะว่าเขาจะเรียกว่าอย่างไรก็ผลักดันพยายามทำให้องค์กรของเขาเนี่ยมีการปล่อยมลพิษนะคะ emission ไม่ว่าจะเป็น carbon emission GHG emission ให้น้อยลงนะนั่นก็คือทั้ง CP Group นะคะทั้งกลุ่มสยามซีเมนต์นะคะ SCG แล้วก็กลุ่มธนาคารก็มาดูนะคะว่าเราทำให้ zero carbon ได้อย่างไรเหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะที่ผู้บริหารระดับสูงนะแล้วก็ทางองค์กรเนี่ยได้มีการประกาศเจตนารมณ์นะคะว่าอย่างน้อยเราก็จะพยายามทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นนะคะในระยะเวลา10 ปีข้างหน้าหรือ20 ปีข้างหน้าหรือ30 ปีข้างหน้าแล้วแต่บริบทของแต่ละบริษัทแต่อย่างน้อยก็คือมีการเริ่มต้นแล้วนะคะว่าจะเป็นอะไรอย่างไรบ้างค่ะส่วนต่อมานะคะก็อยากจะเอาตัวเลขมาให้ดูซึ่งเป็นตัวเลขที่การวิเคราะห์ในเชิงที่สั้นมากเลยคือปีเรียกว่ามกราถึงเมษาถึงพฤษภา2020นะคะแล้วก็ตั้งแต่มกราถึงมิถุนาคือเรียกว่าครึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราอยากโชว์ให้เห็นค่ะว่าบริษัทเนี่ยที่มีการใส่ใจเรื่อง ESG ในการบริหารจัดการองค์กรเนี่ยเขาจะสามารถเรียกว่ามีความเรียกอดทนมีภูมิคุ้มกันต่อการ
กระทบจากภายนอกได้ดีกว่านะตรงนี้จะเห็นได้ว่าอย่างตัวกราฟนี้นะคะอาจจะมองห่างกันไม่เยอะมากนะแต่ว่าตัวสีม่วงกับตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันคือกราฟที่บอกว่ามันเป็นองค์กรที่มี ESG นะคะหรือมีการดูแลเรื่อง governance ที่ดีนะคะจะมีผลประกอบการที่สูงกว่าทางกลุ่มแบบปกติเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะในระยะเวลาที่ผ่านไปนะคะซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับของฝั่งกลุ่มเอเชียนะคะที่ว่าผลประกอบการของกลุ่มที่มี ESG เนี่ยก็จะดีกว่านะคะอาจจะดีกว่านิดนึงนะแต่ว่าก็ยังมีแนวโน้มว่าค่อนข้างดีกว่าค่ะและสุดท้ายนะคะก็อยากจะชี้ให้เห็นนะคะถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องความเสี่ยงเยอะๆเลยในเรื่องของตัว E ตัว S ตัว G นะคะจริงๆแล้วมันมีโอกาสในการทำธุรกิจอยู่ในนั้นเยอะมากนะคะซึ่งเราก็จะเห็นได้จากในช่วงเกิดโควิดเนี่ยมันก็มีบางธุรกิจที่กำไรเยอะมากพุ่งกระฉูดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ delivery นะคะในเรื่องของอะไรออนไลน์แพลตฟอร์มอย่างพวกของกลุ่ม Amazon หรือแม้แต่ Netflix ก็ตามทีนะคะที่เรียกว่ารายได้พุ่งกระฉูดทะลุเพดานไปนะดังนั้นเนี่ยไฟก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่าผลกระทบเนี่ยไวรัสมันไม่ discriminate นะคะแต่ว่าผลกระทบเนี่ยมันต่างกันนะคะนั่นหมายความว่าในวิกฤตทุกวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ถ้าเราจะมองเห็นมันนะคะนั่นหมายความว่าไอ้ส่วนที่เป็นส่วนที่เซกเตอร์ที่น่าจะเติบโตในอนาคตที่เราบอกว่ามันดูมืดมนจังเลยทำไมมีแต่เดี๋ยวน้ำขึ้นสูงเดี๋ยวอะไรอย่างนี้นะอากาศก็เปลี่ยนแปลงเชื่อถือไม่ได้เนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการธุรกิจอาหารนะที่มีแบบทำยังไงให้อาหารเนี่ยมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงนะคะพูดถึงพลังงานสะอาดพูดถึงรถไฟฟ้านะรถที่ไม่ใช่ก๊าซสันดาปภายในนะเรื่องการกักเก็บคาร์บอนนะคะรวมทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะที่เป็นต่อเจาะกลุ่มที่เป็น senior citizen นะคะซึ่งแต่หลายอย่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไปด้วยกันนะกับกลยุทธ์ของประเทศไทยที่บอกเป็น Industry 4.0 นะที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดถึงเรื่อง Biofuel นะคะเรื่องการของ Digital Hub นะต่างๆก็ Medical Hub นะคะเพียงแต่ว่าถ้าไปดูในนี้เนี่ยส่วนที่ดูน่าจะยากนิดนึงก็คือจะเป็นเรื่องของเรื่องการบินนะคะแล้วก็เรื่องของทัวริซึมที่ประเทศไทยเราเนี่ยคงมีโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ไขนะว่าจะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับมาเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราต่อไปนะคะตรงพาร์ทนี้นะคะถ้าท่านใดมีคำถามนะคะก็สามารถตอบได้ส่งมาในกล่องข้อความได้แล้วเดี๋ยวทางตอนท้ายเนี่ยเราจะมีการพูดคุยและตอบคำถามนะคะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นพาร์ทที่2ที่อยากจะให้คุณแอนดูชาเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะในช่วงนี้นะคะโดยมุมมองจากของ Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะแล้วยังไงก็จะช่วยสรุปให้สั้นๆในแต่ละพาร์ทนะคะ Thank you, Kun. ค่ะ Okay, so Fai has shared with you the kind of imperative and the pressures leading to companies needing to respond to climate change. But very often the question is, what can we actually do about it? For many as listed companies, regulators would already have been pushing for disclosures. So disclosures tends to be a good starting point. But I will share some key aspects as well to respond on. So trying to go to it. Okay, so there's a lot of frameworks. Many of our clients are often confused that there are just so many different types of frameworks and guidelines available, and they get different requests from different stakeholders asking for disclosures against different frameworks. So just to summarize it, we feel there's 3 broad categories of frameworks. There are principles-based frameworks, such as by the UN, Global Compact, for example. There are industry-driven frameworks, whether it's financial services, whether it's energy generation, chemicals, food and agriculture. Almost every industry has their own industry framework as well. And then overarching framework is around reporting based. So a common one that's also encouraged by SET is GRI. We've heard about the UN SDGs, Carbon Disclosure Project, integrated reporting, etc. So many different frameworks out there. Most organizations do not just respond using just one framework. But what we encourage is to look underneath all these different frameworks and look at what is the underlying data that you need and form a master data framework such that you understand what data you have, what data you don't have, which data links into which frameworks. So if a client asks you for
response on an additional framework, or regulators start adding additional frameworks, you're clear what data you do and you don't have. Some of that data, or a lot of that data, actually overlaps. Okay, so many different frameworks will ask for climate data in slightly different ways, but at the core of it, you already have that data. Okay, so avoid getting into a reporting trap is the kind of a big steer that we have for you. We actually did a study for the UK government around reporting drive versus, and what does it lead to? So if organizations are too focused on disclosures and reporting, they tend not to generate value from ESG. They tend to just feel they're in a reporting cycle, and hence it's a burden and a cost to the company. They don't have enough capacity to look at ESG as a business improvement and a value generation opportunity. Okay, so that is a trap to avoid. So we highlight, just in terms of data management, that again, at the core of many of these frameworks, you look at what data do they require and just map it all out. Typically, you can frame it across these broad areas, looking at the type of framework, what topics they're covering. Is it environment? What aspects of environment? Or if they're looking at social, is it internal to the company, or are we looking at external communities? What indicators are they asking for? And what types of disclosure classification? Is it specific to a topic, or is it just general about, for example, how you are managing ESG in your company? What is the governance structure? Okay, so that's a broad framework. For each of those reporting disclosure frameworks, you can just distill it to what are they requesting from you, just to make it easier. But I just want to step back from all of that and just say, if you focus too much on reporting, you are potentially neglecting the other areas of responding to sustainability that start to bring impact and value. And value not just to yourself and your shareholders, but value to your community, your key stakeholders, and the nation overall. So this is a simple framework we use for our clients. We call it the Sustainability Management Framework, but this is just to help you understand the key components to any organization responding to sustainability. So at the top end, we talk about, do you have a clear value creation strategy? Most organizations have a well-defined corporate strategy, which they may then add on a pillar for sustainability, but in doing so, it's not really integrated into the strategy. So do you have an overriding value creation strategy? By doing so, you should already have good alignment to the integrated reporting requirements, as you understand where you're generating value for your organization. To deliver the strategy, do you have the right sustainability initiatives that are aligned to the strategy? When many organizations review their initiatives, they find that actually we have a good set of initiatives, but we also have initiatives that are not aligned to our strategy. So do you still need to do those initiatives, or could you divert some funds and capacity from those initiatives back into those that are aligned to your value creation strategy? And then to measure your progress, you look at the key metrics. Again, our clients tend to focus more around the effort that they spend on initiatives, whether it's time, whether it's money, whether it's materials. We are encouraging better disclosure and measurement around the impact that you have. So for the effort that you put in, what is the impact you have on community, on society, potentially on your employee engagement as well? Then to deliver all of these programs, do you have the right governance? Do you have the right processes, the policies, the training and capability within your teams to deliver that? And that will then allow you to deliver a much richer disclosure and reporting. Now, it doesn't mean that you need to start at the top and go down. As we mentioned,
many of us in Southeast Asia started at the reporting and assurance angle. And from that, we realized, okay, we have some gaps, or we're not seeing a growth or development year on year. Does that mean we actually need to put a strategy in place that's more clearly defined? Okay, so there is actually no right or wrong in terms of where you start on this journey, but all these components are required for an holistic and robust response to ESG. Andrew, yeah. Andrew, may I share? ค่ะก็คือตรงนี้นะคะฝ้ายจะขออาจจะขอแชร์ประสบการณ์นะคะจากที่เจอในประเทศไทยด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบางองค์กรเนี่ยก็อาจจะกังวลมากในเรื่องของการทำรายงานความยั่งยืนนะหรือการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยในเรื่องของการเก็บ data ต่างๆจะหามาจากไหนนะคะจะเก็บอย่างไรเป็นระบบเพื่อที่ว่าจะสามารถให้assurance นะหรือ auditor เนี่ยมาตรวจสอบข้อมูลได้นะคะแต่ว่าในหลายครั้งเนี่ยเราก็อยากชี้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วการเก็บ data เนี่ยสำคัญนะแต่ส่วนที่สำคัญกว่าก็คือว่าเราทำเรื่องเหล่านี้ไปทำไมนะคะทำแล้วมันกระทบกับธุรกิจเราไหมในเชิงบวกนะไม่ว่าจะเป็นการที่บอกว่าเราก็ทำหลายอย่างนะแต่เราทราบไหมว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นในธุรกิจที่ต่อเราเนี่ยมันทั้งในแง่ของการสร้างรายได้ไหมลดต้นทุนให้หรือเปล่าหรือแม้แต่ทำอะไรที่ดีต่อสังคมแก้ปัญหาสังคมได้ไหมจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่เราอยากจะสนับสนุนนะคะให้องค์กรเนี่ยมองภาพเหล่านี้ให้มากขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลอย่างเดียวนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะดูไม่คุ้มค่ากันกับความต้องดูแลขององค์กรด้วยนะในการทำเรื่องความยั่งยืนขึ้นมานะก็อยากจะให้มันเกิดผลประโยชน์ทั้งกับพนักงานภายในเราเองนะว่าเราไปคุยกับพวกพนักงานของเราเนี่ยเขาอยากได้อะไรเขาขัดหรืออะไรเนี่ยมันก็จะดีในแง่ของการสร้างเรียกว่าให้พนักงานอยู่รักองค์กรมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะโดยการทำสิ่งที่เขาอยากได้จากเรานะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าพอบางท่านเนี่ยบางองค์กรก็มาหาทางที่ปรึกษาเพื่อจะบอกว่าอยากได้รีพอร์ตอยากได้นู่นได้นี่นะซึ่งมันจะเป็นกลุ่มของการที่แบบอยากได้รางวัลต่างๆอันนี้ไม่ผิดนะคะเพียงแต่ว่าเราก็จะมีหน้าที่ที่บอกว่าได้รางวัลเนี่ยมันก็สามารถส่งผลที่ดีต่อองค์กรได้ด้วยนะที่มันเป็นยั่งยืนกว่าแล้วก็ได้เนื้อได้หนังมากกว่าแค่การได้รางวัลมาประดับห้องอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ Andrew please go ahead Thank you, Fai. This is just quickly to illustrate what that could look like. So when we talk about value creation strategy, you'd be using tools such as the materiality matrix. The GRI uses that as a core component of a response, but also very common in other frameworks is to define the materiality or the priorities for your business, having clear targets defined, and also understanding where the risks from ESG are impacting you. So I'll just expand on the risk component in a short while as well. If we look at metrics, there is recognition from all these different bodies globally that there is just too much out there and companies are getting confused, and hence there is a move already starting from 2020 to consolidate some of these frameworks. So one of the first to publish was World Economic Forum, which published a report end of last year on stakeholder capitalism, common metrics. So it consolidated metrics from the GRI, SASB, SDGs, etc., to say, look, these are the common metrics that we would expect cut across businesses. So over 200 organizations were involved in helping develop that, including all the big four. So most likely your auditors are very familiar with these common metrics, and it's aiming to form an easier platform for you to also discuss with your business partners, your suppliers, your SMEs, on these are the metrics that we want to use as an organization. Could you also report using these metrics, because it's easier for us to then consolidate our total impact. Also from World Economic Forum, a couple of years ago, released a climate governance guidelines to say that this needs to be on the board level agenda, and how can boards actually support management in enabling them to deliver on the ESG agenda. It's very important to ensure that the board is engaged and contributing. And then in terms of disclosures, then many types of different reports are out there, and as I said, many different reporting frameworks that you can choose to use. Okay, so that's just to illustrate that on a total organization response, if you use the sustainability management framework, it will help you just see, do you have all the key components
addressed for your organization to respond. As I mentioned, risk assessment. So something that's coming up a lot now is climate risk assessment. To illustrate, in Malaysia, our central bank and securities commission have a joint task force around this topic specifically, around the TCFD, the Task Force on Climate-Related Financial Disclosures, which is primarily driven by finance providers, highlighting that climate risk is not yet adequately considered in the financial system. They want to avoid a repeat of financial system collapse and so on by saying, we need to capture this in our system, and how do we consider pricing capital or pricing lending to companies. Okay, so if you are in a high-risk ESG sector that is in danger of maybe stranded assets, some of you may have seen a lot of news around investors saying they will not be financing any new coal-fired power stations because they feel with the energy transition, those power stations maybe in 10 years, maybe in 20 years, would be at risk of becoming stranded assets. So that is why there's a lot of regulatory push talking about TCFD and for the financial system to recognize this. Now, if the financial system recognizes this, this cascades down to every company that raises capital or borrows money. So this is why we're flagging this, and we expect the regulators across Southeast Asia to start making commitments against that. Fai, do you want to just share what you've heard from Thai regulators on this? Yeah, sure. ตรงนี้นะคะก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะกับทางกลุ่มของว่าฝั่ง regulator นะคะของบ้านเราว่าจะเป็นกรต.นะคะหรือแม้แต่ตลาดเองเนี่ยที่ก็ค่อนข้างผลักดันนะคะเรื่องความยั่งยืนเรื่อง ESG เนี่ยในกลุ่มของบริษัทเนี่ยมากเลยนะเป็นอย่างมากนะคะก็คือตอนนี้ทั้งท่านอาจจะคุ้นเคยกับกลุ่มที่เรียกว่า One Report ก็คือเป็นจุดที่เรียกได้ว่าทางตลาดเนี่ยกับกรต.เนี่ยก็พัฒนาร่วมกันนะในการที่ทำอย่างไรให้องค์กรเนี่ยไม่เหนื่อยมากในการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่อง ESG ของตัวเองนะคะภายใต้หัวข้อเรียกว่า One Report จะมีการวางโครงเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะให้ทางองค์กรทราบว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราอยากรู้อะไรนะอยากรู้เรื่องพลังงานอยากรู้เรื่องการใช้น้ำนะคะอยากรู้เรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆนะคะหรือแม้แต่ขยะที่เกิดจากองค์กรนะคะก็จะเรียกว่าตัว One Report เนี่ยก็จะเริ่มใช้นะเรียกว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้บังคับใช้นะคะแต่ว่าก็คงเร็วๆนี้นะคะในปีนี้เป็น2022นะคะแต่ว่าองค์กรถ้าองค์กรความรักสามารถลองไปใช้ดูได้นะคะว่ามันจะเป็นเฟรมเวิร์คที่เรียกว่าพัฒนามาจาก5-1ค่อนข้างเยอะเลยค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้องค์กรเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นนะเพราะว่าคำว่าตัว E เนี่ยทางนักลงทุนเนี่ยมองหาอะไรมองหาผลการงานอะไรขององค์กรนะคะตัว S เนี่ยมองหาอะไรอยู่บ้างนะคะก็ตัว G เนี่ยดูตรงไหนบ้างนะทำให้เนี่ยไม่ยากมากเกินไปในการเรียกว่าจับทิศทางนะคะว่าทางคนภายนอกเนี่ยต้องการอะไรบ้างนะคะทีนี้สิ่งที่อันดูพูดถึง TCFD หรือ Task Force นะคะอันนี้จะในเรื่อง Climate Data นะเป็นเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับ Climate Change นะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามันจะช่วยให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นเชิงของสิ่งแวดล้อมหรือสังคมเนี่ยมันกระทบต่อผลการเงินที่เป็นตัวเงินของเราอย่างชัดเจนอย่างไรมันสืบเนื่องกับfinancial report ของเราอย่างไรบ้างนะคะซึ่งตรงนี้ทางตลาดเนี่ยก็เห็นอยู่นะคะแล้วก็ยินดีนะที่ปีนี้เนี่ยตลาดก็จะเริ่มทำนะคะในการของทำงานร่วมกับ CDP นั้นในการให้ความรู้เรียกว่าให้การอบรมนะเกี่ยวกับเรื่อง TCFD แก่องค์กรต่างๆที่สนใจนะเพื่อดูซิว่าองค์กรเนี่ยสามารถจะนำไปปรับใช้ได้ไหมนะคะเพื่อช่วยให้การบริหารจัดการธุรกิจโดยเฉพาะความเสี่ยงกับเรื่อง climate change ได้ดีมากขึ้นนะตรงนี้ก็อยากให้เชิญชวนให้องค์กรเนี่ยก็รอฟังข่าวจากทางตลาดหลักทรัพย์นะคะต่อเนื่องเลยค่ะปีนี้ก็คงจะเป็นปีที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมาดูเรื่องนี้ค่อนข้างแน่นมากขึ้นนะคะค่ะแอนดู please go ahead. Thank you. So I won't linger on this. A lot of good guidance is available around TCFD. But there are also other frameworks talking about climate risk or natural capital risk. But at the core of it for organizations is to understand there is what we call physical risk. For example, some years ago, Thailand had very severe flooding that disrupted supply chains, that closed down some businesses for many months. So that's an example of a physical risk. Then there is transition risk. For example, the example I gave of a coal-fired power station, if there is a big transition to renewables,
then there is a risk of that asset of traditional coal-fired station becoming stranded. Okay. Similar thing may happen, for example, in the shipping industry. If our oil and gas shipments are reducing, what happens to all the vessels that were moving oil and gas globally? Okay, so just some examples to consider there, that how does it impact your business, but how can you also generate opportunities in some of the emerging sectors that Kun Fai highlighted at the end of her section. Okay. And just to give you an illustration of how this could look, DBS in Singapore, one of the first Asian bank to launch their climate policy and also implement the TCFD recommendations. I just actually want to show you how this looks like in their disclosure. So DBS engaged with over 300 of their customers, so not the entire customer base, but they worked with their customers to help disclose what is their carbon to revenue metric. And they've run this for a couple of years now. And if you see the kind of key sectors, for example, on energy, you can see that in 2018, they had a carbon to revenue of 1.5 billion and reduced that in 2019 to 1.1 carbon to revenue. So for a financial institution like DBS, they can see that potentially that risk from climate is reducing. How does that affect their cost of financing? How does that affect which sectors they decide to lend to? So if you look at, for example, real estate and transportation, it is almost 10 times lower in terms of carbon impact than energy. Does it mean that DBS should give better financing rates to real estate and transportation, or even to some of the sectors that Kun Fai highlighted just now? Do you have those as new market entry segments? And those are also ideas for some of you here on the call, whether these are sectors you also want to enter into. Okay, so that's just an example of how to apply potentially TCFD, or what may be asked from you from some of your finance providers in the near future. And then just to summarize, as a checklist, I won't go through all of this, but to think ESG impacts every single part of your organization. Everyone needs to be engaged and mobilized, from the board level through to management, through to even your new employers. There are people who are not even your employers yet, who would be considering whether they want to join your company, and also looking at what is your position on ESG, what is your reputation, especially the Gen Z coming through nowadays. So just some questions here for you to consider. It's not comprehensive, but just to give you an indication about the impact of ESG for different functions of the business. So for the CFO, may be interested in looking at what is the cost of financing? What is the access to capital that I have? We've spoken to national oil companies in this part of the world that said our access to capital is actually becoming very difficult. We actually need to do a lot more on our ESG disclosures and commitments to access capital. For the CEO, you may consider how does ESG impact through your organization? For example, let's say if you're a manufacturing company, if you look at the equipment that you're using, what is actually the total life cycle cost and climate impact? Would you buy an equipment that is, let's say, maybe 2% cheaper for CapEx, but total life cycle cost and maintenance is actually more expensive? So then becomes a CapEx OpEx decision, as well as an impact to the environment decision. Okay. Our Chief Risk Officer, we've seen this for many companies across Southeast Asia. Do you really know what's happening in your supply chain? Many of our companies, even very recently, were highlighted due to slave labor conditions, forced labor conditions, whether it's the palm oil sector, whether it's broader into the food and agriculture sector.
Even our glove manufacturers in Malaysia, which are now supplying many of the world's rubber gloves to deal with the pandemic, have been restricted in terms of their imports to the US because of forced labor conditions. So are we really aware of the risks that we have related to ESG in our business? Okay, so I will pause there again. I said I won't go through these questions. It's in an initial set. There are many, many more questions out there, but just to illustrate, it cuts across the organization. Fine, back. โอเค thank you ค่ะตอนนี้นะคะก็เชื่อว่าจากการที่เราก็ได้มีการนำเสนอนะคะในเรื่องของการเฟรมเวิร์คต่างๆที่มีตั้งแต่ที่ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ที่กำลังนั่งฟังพวกเราอยู่เนี่ยนะคะก็คือว่ามีหลายอย่างเหลือเกินนะคะแล้วก็ทั้งเรื่องเก็บ data เนี่ยมันสับสนวุ่นวายนะคะแต่สิ่งที่เราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มนะคะพิจารณาคือว่าให้ผู้บริหารของทุกท่านเนี่ยลองถามคำถามนะคะลองอาจจะใช้ลิสต์คำถามนี้นะลองถามดูว่าองค์กรของเราเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้แล้วหรือยังนะถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยเราจะเริ่มตรงไหนนะคะแต่จากที่ประสบการณ์ทำงานที่นี่มาก็จะพบนะคะว่าจริงแล้วกลุ่มคนที่ทำงานเรื่องความยั่งยืนในองค์กรเนี่ยก็อยากจะทำหลายๆอย่างมากมายนะโดยเขาตามสแตนดาร์ดใหม่ๆที่ออกมาหรือแม้แต่วิธีการใช้เฟรมเวิร์คต่างๆที่ให้เกิดผลดีต่อองค์กรคำถามที่ส่วนจะถามกันบ่อยๆเลยก็คือการถามว่าจะทำอย่างไรให้กลุ่มคน CEO CFO COO ทั้งหลายเหล่านี้ค่ะเข้ามาถามคำถามเรื่องนี้อย่างจริงจังอันนี้เดี๋ยวไปต้องถามคุณแอนดรูนะคะ Andrew, so we have a basic question from the list that you show here that the question we should let CEO, CFO, CRO asking themselves in terms of the ESG. The question is how we trigger this question to them, so how we get them engaged to this ESG. What is your really based on your experience? Difficult. As I mentioned, we've been one of the first to actually establish a sustainability team in Southeast Asia. So since about 2006, 2007, we faced a lot of challenge, and we still do see challenge in many companies in how do you engage not just the C-suite but the board. But we see this as both top-down and bottom-up. So for employees to also put the pressure or ask questions to management. If many of you do it, then management starts to hear it consistently. So I would say the bottom-up movement, as we see from Greta's work, is relevant. But also many of us are trying to engage at the board level to help them understand that it's part of the board's fiduciary duty. So if you look at many of the frameworks out there around ESG, it highlights that the boards have overall accountability and duty to ensure that ESG is considered because it's a business risk. It's also an opportunity to generate more value to shareholders, but it is a key business risk, and there is governance issues there as well. So top down and bottom up, but it's not just that as well. We also see business partners highlighting this. So if, let's say, some of you are suppliers to large international companies, you may also get the pressure coming to you to say you're a big enough supplier, or that we need you to also disclose, for example, your labor standards policy, your environmental performance. So there's and also then from finance providers, that is increasing very, very quickly. So thank you ค่ะก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดจะเริ่มให้ทุกคนเริ่มถามคำถามเนี่ยอาจจะต้องปรับมาอาจจะต้องมีเทคนิคนะคะในการทำให้ทางผู้บริหารของเราเนี่ยใส่ใจเรื่องนี้อย่างจริงจังและเอามาเป็นเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของ core business นะก็คือ1ก็คืออาจจะเป็นเรื่อง bottom up นะคะในการที่แบบทำให้คนในองค์กรเนี่ยที่เริ่มมีการกระจายนะคะเริ่มมีการพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะหรือว่าอย่างที่2นะก็ที่เราเคยเจอมาคือว่าอาจจะให้บอร์ดนะคะขององค์กรเนี่ยเริ่มเป็นคนที่เริ่มตรงนี้ให้กับทางผู้บริหารเนี่ยเข้าดูมากขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของบอร์ดนะคะในการดูแลเรื่องความยั่งยืนขององค์กรเช่นกันนะคะทีนี้อาจจะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะก็ Andrew so we have another question in terms of the impact
because we encourage the management that doing sustainability in your company is will contribute not only to the benefit of the environment or the society, but also for the financial performance of the company as well. And the question that quite hard to convince the senior management is that, so what, how could we quantify the impact in terms of financial, and also actually how long could we have the impact that, for example, revenue generation within a year, or it need to be longer than that? So what is your past experiences in terms of impact contribution to the organization? Let me just break this down from a couple of angles. I'd say from the investor angle to start with, or the shareholder angle, we see very compelling data. For example, in the US from the S&P 500 index, that over 80% of the value of those companies is now in the intangibles. 40 years ago, 80% of the value was intangible assets, your infrastructure, your buildings, your machinery, etc. Nowadays, 80% is intangible. So your brand, your governance performance, your environmental performance, your employee engagement. So that's already an angle from the investor lens that are applying pressure to the management and the board to say you need to consider these intangibles because they have significant contribution to the value of your company. So that's one lens where pressure is coming from. The other aspects that we would categorize to help you, I guess, convince your management team as well is typically we will categorize the impact into a risk and compliance category. So that's why if regulators say you must do it, typically organizations respond because we're very compliant in Southeast Asia. We will respond because we don't want to be fined and penalized. So compliance as a starting point. And it's not just regulators in Southeast Asia, it's who are our customers, what markets are they present in? Do we then need to apply similar compliance requirements to us because we are supplying these companies? So compliance, the cost of compliance versus the penalty for failure. So many companies are very clear of how do I manage risk? How do I manage compliance? So hence the CIO being brought into that. Typically, that's our starting point in Southeast Asia. The next level is then how do I save money? Mm-hmm. If I purchase equipment that's more energy efficient, actually I'm saving money. If I look at my carbon footprint across, let's say, all our facilities, or even just a handful of our facilities, let's say five different facilities, and if I benchmark our carbon footprint per product or per revenue output, that is a good indication of efficiency within those facilities. So we've done this for a conglomerate across Southeast Asia. They identified there were certain facilities where the carbon emissions were much higher than others. They actually found out it's due to inefficiency. There's much higher wastage of material there as well. So actually that led to cost saving, very quick cost saving, actually, less than a year. Okay, so that's on the cost side. That would speak to the likes of your COO. I'm sure would also be very interested. And then at the more advanced end, we look at innovation and differentiation. So how are you capturing the emerging customer base that cares a lot more about ESG performance? Are you innovating your products and services, not just to this emerging group, but in Asia, we've also got, in many countries, an aging population. So are you coming up with products and services that target a more aging population, a population that is becoming more wellness and health conscious? So convenience foods, for example, is it unhealthy convenience foods, or are we innovating to have more healthy convenience foods? Those who like going to the supermarket like me, I look at cleaning products. You look at the cleaning product section, there's a lot more
green products now on the shelves of supermarkets for cleaning or laundry, etc. So innovation actually is opportunity to generate new revenue, capture new market segments as well. So that would capture the minds of the CEO, the board, CFO as well. Okay. so ก็จริงๆแล้วก็คือเรียกว่าถ้าเกิดอยากจะเล่าให้ทางผู้บริหารของเราผู้บริหารของบริษัทของเราฟังนะคะว่าจริงๆแล้วอันนี้ทำไปทำไมมันได้อะไรมันประหยัดต้นทุนไหมมันได้เงินไหมแล้วมันได้เมื่อไหร่นะคะก็จริงๆแล้วมันก็คงเป็นสเต็ปเนาะคนเราอาจจะมองเป็นสเต็ปไปนะคะแล้วก็แยกเป็นส่วนๆไปนะคะว่าหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ก็ไอสินทรัพย์ที่เป็นตัวตนหรือว่าที่มันจับต้องไม่ได้เป็นนามธรรมเนี่ยก็เริ่มเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเรื่องของภาพลักษณ์และก็ความเชื่อมั่นขององค์กรนะคะก็ในเรื่องความยั่งยืนหรือ ESG เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตรงเนี้ยมันเห็นเด่นชัดมากขึ้นนะคะว่าเราก็ไม่ได้ทำเพื่อหวังผลกำไรอย่างเดียวแต่เราก็ยังดูไปด้วยนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมว่าให้มันถ้าเราแก้ได้เราช่วยได้เนี่ยเราก็ควรจะช่วยนะคะซึ่งคุณอนุก็บอกเป็น3สเต็ปนะคะถ้าเกิดเวลาจะคุยกับทางผู้บริหารนะคะว่ามันจะช่วยเรื่องด้านการเงินอย่างไรบ้างนะอันดับแรกเลยคงเป็นเรื่องของการทำตามกฎและ compliance นะคะว่าเพื่อไม่ให้ถูกปรับเงินนะคะแล้วก็ทั้งเสียเงินเสียทองแล้วก็เสียชื่อเสียงเนี่ยอันดับแรกเลยถ้าเกิดมีกฎหมายอะไรใหม่ออกมานะจาก regulator เนี่ยบริษัทก็ทำตามนะถึงแม้จะเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ก็ตามทีนะคะส่วนที่2คือว่าเรามาลองมองดูนะคะว่าบางอย่างเนี่ยถามว่ามันเห็นตัวเงินชัดไหมเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันเห็นชัดเลยถ้าเกิดเราเริ่มทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดอย่างต้นทุนในเรื่องของถ้าเราเช็คในเรื่องของการใช้พลังงานอย่างเงี้ยถ้าต้องการลดคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเงี้ยนะคะในคาร์บอนฟุตปรินต์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมีข้อมูลก่อนนะแล้วก็เปรียบเทียบกันก็ได้ภายในองค์กรของเราเองไม่ว่าจะเป็นตึก1ตึก2ตึก3ตึกไหนใช้พลังงานเยอะกว่าตึกนั้นต้องลดให้เท่ากับคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดที่เห็นตัวเงินได้ชัดเหมือนกันในรอบ1ปีหรือแม้แต่ในเรื่องของเป็นไตรมาสก็ได้นะคะเพียงแต่ส่วนที่3มันที่พูดถึงแล้วจะสร้างเงินได้ไหมจะทำเงินให้องค์กรได้ไหมหรือแค่เซฟต้นทุนแค่ลดต้นทุนเฉยๆนะก็นี่ก็เป็นการพูดถึงเรื่องนวัตกรรมต่างๆนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสในหลายอย่างถ้าเรามองให้เห็นนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราตอนนี้มันมีโอกาสที่จะทำเป็นสินค้าบริการใหม่ๆที่มันเป็นความเรียกว่าความแข็งแกร่งองค์กรหรือเปล่าถ้าเราทำอาหารก็จะเริ่มดูอาหารเพื่อคนสูงอายุอาหารที่สะอาดมากขึ้นนะแต่ว่าก็สามารถบริโภคได้ง่ายนะคะคือไม่ต้องเสียเวลาทำนานๆอันนี้ทำได้ไหมนะคะแม้แต่เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆเรื่อง wellness นะคะเรื่องดูแลรักษาสุขภาพนะคะของคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นแต่ว่าก็มีเงินมากขึ้นเช่นกันตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คิดว่าวันนี้ Andrew I think we covered many points that we would like to share today on the COVID-19 and the ESG by focus on the climate change or carbon footprint. Do you want to have the last words before we just leave the call? Thank you, Fai, for organizing this, and thank you everyone for attending. We will not solve climate change overnight, but it takes a collective effort, hopefully from many of us based across Southeast Asia, because we in Southeast Asia, being close to the equator as well, if global warming is hitting 1.5 or even 2 degrees, we will feel a lot more as equatorial countries. So even more relevant for us here, as well as the risk of flooding impacting our cities and our communities. So it takes a collective effort. Small steps make a big impact. So do not feel that you're not sure where to start, you're overwhelmed, and you delay your progress. Start small. Reach out, whether it's business partners, whether it's your finance providers. You can even call Kunfai, I'm sure. Reach out. There's many people available just to help you on your journey, but you will start to learn. As you learn, you can do more. So make big strides. ค่ะขอบคุณ thank you Andrew so ก็คือเรียกได้ว่าทุกองค์กรนะคะมีส่วนที่จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะยกตัวอย่างเช่นก็เรื่องโลกร้อนเนี่ยเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะเรื่องการใช้พลังงานนะคะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าทุกท่านเนี่ยมีคำถามเพิ่มเติมหรืออะไรนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะที่ฝ้ายนะPwC Thailandนะคะก็มีข้อมูลให้นะคะหรือว่าจะโทรมาเข้าที่ต
ตรงส่วนกลางก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าจริงๆแล้วเรื่องของการทำอีเวนต์เว็บมินาแบบนี้นะคะของทาง PwC เนี่ยก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะก็ถ้ามีทั้งเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะเรื่องภาษีอากรต่างๆก็อยากเชิญชวนให้ติดตามนะคะในเว็บไซต์ของ PwC นะคะที่เราจะมีการจัดเว็บมินาให้ความรู้นะคะอัปเดตประสบการณ์ต่างๆที่เราได้เจอมานะคะเพื่อให้ทางธุรกิจเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ในวิกฤตต่างๆตอนนี้อาจจะเป็นวิกฤตเรื่องโรคระบาดนะคะแต่ในอนาคตก็คงจะมีวิกฤตอื่นๆเข้ามาอีกนะคะเราก็ควรจะต้องเตรียมพร้อมไว้ฝึกซ้อมไว้นะคะว่าเมื่อเกิดปัญหาจริงเนี่ยเราก็จะเอาตัวรอดได้นะคะแล้วก็จะช่วยให้คนอื่นที่อยู่ในซัพพลายเชนของเราเนี่ยรอดไปด้วยนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ขอโทษที่มาตอนช่วงแรกอาจจะมีตะกุกตะกักนิดนึงในเรื่องของเทคนิคนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ Thank you Andrew Thank you everyone ขอบคุณครับ